วันนี้รายการชวนอ่านชวนคุย Let's Read and Talk ได้กลับมาพบกับผู้ฟังอีกวาระหนึ่งในวันนี้อาตมาภาพจะได้นำเสนอหนังสือชื่อว่า Fear of Missing Out ไม่ต้องตามใครแค่ใช้ชีวิตในแบบของคุณผู้เขียนคือแพทริกเจแมคกินนิสผู้แปลคือคุณโยมสุวิชาจันทรคำนำของหนังสือไม่ต้องตามใครแค่ใช้ชีวิตในแบบของคุณทุกวันนี้เราต่างก็อาศัยอยู่ในโลกที่มีข้อมูลข่าวสารเดินทางด้วยความเร็วของแสงแล้วก็ความเจริญทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เราเชื่อมต่อกับข้อมูลต่างๆได้แบบเรียลไทม์แค่เพียงเสี้ยววินาทีที่เลื่อนนิ้วบนหน้าจอข้อมูลต่างๆก็จะถาโถมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ว่าจะเป็นฟีดข่าวบน Facebook ทวิตที่เกี่ยวกาดหรือว่าสตอรี่แสนฉลาดของ Instagram สิ่งแวดล้อมเหล่านี้ต่างปะปนแล้วก็บ่มเพาะความกลัวการไร้ตัวตนให้ฝังลากลึกในจิตใต้สำนึกของคุณหากคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกเกลียดเมื่อเห็นภาพน่าปิติยินดีที่เพื่อนครอบครัวหรือว่าคนอื่นๆโพสต์ลงในสื่อโซเชียลหรือรู้สึกว่ามีความรู้สึกบางอย่างปะทุขึ้นภายในใจเมื่อเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆแล้วพบว่าผู้คนกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขซึ่งพูดตรงๆเลยว่าอัพรูปลง Instagram ได้ไม่อายใครมากกว่าคุณเยอะความรู้สึกเช่นนี้เรียกว่า FOMO ย่อสั้นๆมาจากคำว่า Fear of Missing Out แปลว่าความกลัวที่จะพลาดอะไรบางอย่างไปในหนังสือแพทริกเจแมคกินนิสผู้บัญญัติศัพท์ว่า FOMO และเป็น FOMO เซเปียนคนแรกของโลกจะพาคุณค้นลึกถึงต้นเหตุของการไร้สุขและความวิตกกังวลเรื้อรังซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนของคุณในโลกโซเชียลและโลกความจริงเพื่อรับยาถอนพิษที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาอาชีพไหนหรือในช่วงชีวิตใดก็เอาชนะมันได้อย่าลืมว่าคุณไม่สามารถมีส่วนร่วมกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ขอแค่มีความสุขกับสิ่งที่มีก็พอบทนำของผู้เขียนผมชื่อแพทริกเจแมคกินนิสแล้วผมคือโฟโมเซเปียนคนแรกที่คุณเคยรู้จักผมเริ่มตระหนักถึงเรื่องนี้ครั้งแรกตั้งแต่ราวยุค 2000 ในตอนที่ผมเป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนแรกของสายพันธุ์ที่ใหม่แล้วก็ชอบการสอดรู้สอดเห็นนี้แต่ผมมั่นใจว่าไม่ได้เป็นคนสุดท้ายทุกวันนี้มีโฟโมเซเปียนอยู่เป็นร้อยเป็นพันล้านคนและเช่นเดียวกับที่คุณสามารถระบุตัวโฮโมแฮเปริสได้จากเครื่องมือหินโฟโมเซเปียนก็มีลักษณะเฉพาะตัวบางอย่างที่แสดงออกให้เห็นเช่นกันในหลักแหล่งตามธรรมชาติคุณจะสังเกตได้ว่าโฟโมเซเปียนโหยหาทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่มีอยู่จริงและในจินตนาการที่จะทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบถ้าเพียงแค่เขามีพวกมันหรือว่าลงมือทำพวกมันได้ในทันทีพวกเขาฟุ้งซ่านมากจนหากมีนักล่าธรรมชาติใดๆอยู่ก็จะตกเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายดายเสียจนน่าตกใจถ้าคุณไม่เคยได้ยินคำว่าโฟโมผมจะสรุปให้ฟังคุณเคยรู้สึกเครียดในเวลาที่เห็นภาพที่น่าปิติยินดีที่เพื่อนครอบครัวหรือคนมีชื่อเสียงโพสต์ในสื่อโซเชียลบ้างหรือเปล่าขณะที่คุณเลื่อนหน้าจอไปเรื่อยๆคุณอาจสังเกตได้ว่า
มีความรู้สึกบางอย่างที่มันปะทุขึ้นในใจอาจเป็นที่เข้าใจได้ดีที่สุดว่าเป็นความรู้สึกวิตกกังวลอย่างหนึ่งหรือขณะที่คุณกำลังเล่นมือถืออยู่จู่ๆคุณก็เห็นว่าผู้คนทั้งหลายกำลังใช้ชีวิตอย่างน่าสนใจน่าตื่นเต้นแล้วก็ประสบความสำเร็จซึ่งต้องขอพูดตามตรงว่าอัพรูปลงอินสตาแกรมได้ไม่อายใครมากกว่าคุณเยอะความรู้สึกนี้เรียกว่า FOMO Fear of Missing Out หรือว่าย่อสั้นๆว่ามาจากความกลัวที่จะพลาดอะไรบางอย่างไปและผลกระทบของมันช่างใหญ่หลวงนักก่อนที่จะไปไกลกว่านี้ผมควรสารภาพบางเรื่องเสียก่อนอันนี้ผู้เขียนได้เขียนไว้ว่าเหตุผลที่ผมกล้าบอกตัวเองว่าเป็นโฟโมเซเปียนคนแรกก็เพราะว่าผมเป็นคนบัญญัติศัพท์คำว่าโฟโมผมเป็นคนบัญญัติศัพท์คำว่าโฟโมขึ้นมาในปี 2004 ผมนำเสนอตัวอย่างนี้หรือว่าตัวย่อนี้ในบทความที่มีชื่อว่าทฤษฎีทางสังคมที่ SBS ซองโฟแมคกินนิสหนังสือพิมพ์นักศึกษาประจำคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและในตอนนี้เมื่อ15 ปีที่ผ่านไปอักษร4 ตัวนั้นกลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่น้อยมันปรากฏไปทั่ววัฒนธรรมซึ่งเป็นที่นิยมกันและได้รับการบรรจุลงในแม่ข่ายของพจนานุกรมที่เชื่อถือได้อย่างออกฟอร์ดและเมอริยมเวสเตอร์ตลอดชีวิตที่ผ่านมาผลงานอันจับต้องได้ที่สุดและความมีชื่อเสียงนี้คือมีคนจำนวนมากอยากถ่ายรูปคู่กับผมแล้วก็เป็นธรรมดาที่พวกเขาจะโพสต์มันลงบนโลกสื่อโซเชียลเพื่อที่จะแจกจ่ายโฟโมให้กับเพื่อนๆต่อไปถ้าเผื่อว่าคุณยังนึกตามไม่ทันเรากำลังใช้มันสร้างตัวของมันเองนั่นแหละเขียนก็ยังกล่าวต่อไปว่านอกจากเรื่องถ่ายรูปคู่แล้วผมค่อนข้างรู้สึกผิดที่ทำให้คำว่าโฟโมเป็นรูปเป็นร่างแม้ว่าจะได้รับความนิยมอย่างมากและติดแท็กได้ง่ายสุดๆแต่มันไม่ใช่เรื่องน่าบันเทิงใจเลยมันก่อให้เกิดความรู้สึกเครียดไม่มั่นคงอิจฉาตาร้อนและแม้กระทั่งหดหู่มันยังเป็นอันตรายต่อความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณหลอกล่อให้คุณลงทุนแบบเก่งกำไรและบีบให้ผู้นำทางธุรกิจนับตั้งแต่ผู้บริหารสูงสุดขององค์กรไปจนถึงผู้ก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพวิ่งไล่ตามกลยุทธ์ที่ผิดพลาดและก็ถลุงทรัพยากรอันล้ำค่าพูดง่ายๆมันเป็นสิ่งกวนใจขนาดมหึมาเป็นสิ่งที่ทำให้สิ้นเปลืองทั้งเวลาและพลังงานอันมีค่าไปที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ใช่เรื่องเลวร้ายที่สุดของมันผมเสียใจที่ต้องบอกคุณว่าโฟโมไม่ได้เป็นแค่โฟโมเนี่ยไม่ได้เป็นแค่โฟเดียวที่คุณต้องพะวงถ้าคุณสนใจอ่านอย่างละเอียดสักหน่อยคุณอาจสังเกตได้ว่าบทความที่ผมเขียนมีหัวข้อเรื่องย่อยว่า2โฟของแมคกินนิสถ้าอย่างนั้นอีกโฟหนึ่งคืออะไรในขณะที่คำว่าโฟโมได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จแต่อีกโฟหนึ่งกับยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนะโฟโบซึ่งย่อมาจาก Fear of Better Option หรือความกลัวว่าจะมีตัวเลือกที่ดีกว่าคือความกังวลว่ามีสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้นทำให้ไม่อยากผูกมัดตนเองไว้กับตัวเลือกที่มีอยู่เมื่อต้องตัดสินใจความทุกข์จากการมีทางเลือกมากจนเกินไป
ผลักดันให้คุณเปิดประตูให้กับทุกตัวเลือกและกระจายความเสี่ยงผลก็คือคุณอาศัยอยู่ในโลกของความไม่แน่นอนหลอกตัวเองและคนอื่นไปวันๆแทนที่จะประเมินตัวเลือกหยิบมาสักหนึ่งอย่างแล้วไปทำเรื่องอื่นต่อคุณกลับชะลอเรื่องที่ไม่อาจเลี่ยงได้ออกไปไม่ต่างอะไรกับการทุบปุ่มปลุกซ้ำบนนาฬิกาปลุกของคุณเพียงเพราะแค่อยากดึงผ้าห่มคลุมโปงแล้วก็นอนต่อแล้วคุณก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์นั้นว่าถ้าคุณทุบปุ่มปลุกมากพอคุณจะลงเอยด้วยการตื่นสายและวิ่งกระหืดกระหอบไปทำงานแล้วอารมณ์เสียไปทั้งวันในขณะที่ทุบปุ่มปลุกซ้ำทำให้รู้สึกสบายใจในตอนแรกแต่มันกลับกลายเป็นบทเรียนราคาแพงผู้เขียนก็ยังบอกว่าโฟโบเป็นปัญหาร้ายแรงที่สร้างความเสียหายให้กับเรามากกว่าโฟโมเสียอีกซึ่งส่วนใหญ่เป็นการต่อสู้กับความรู้สึกภายในใจพูดง่ายๆก็คือคุณไม่ได้เป็นผู้แบกรับความเสียหายของโฟโบเพียงผู้เดียวแต่มันยังรบกวนผู้คนรอบข้างคุณอีกด้วยเมื่อคุณปฏิบัติต่อชีวิตของคุณราวกับเล่น Tinder ปัดทิ้งไปอย่างไม่ยั้งโดยไม่ยอมลงเอยกับตัวเลือกไหนเลยคุณได้เปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวคุณนับตั้งแต่โอกาสไปจนถึงผู้คนให้กลายเป็นสินค้านอกจากนี้คุณยังส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังคนอื่นอีกด้วยว่าคุณเป็นจอมเล่นแง่ที่ร้ายกาจคุณไม่มีวันจะวางแผนให้ชัดเจนหรือยอมผูกมัดกับแผนปฏิบัติใดๆแทนที่จะเป็นแบบนั้นคุณก็จะปล่อยให้โอกาสที่เข้ามาทับถมจนเป็นกองพนันและตัดสินใจก็แต่เมื่อคุณได้เปรียบเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่ก็คือวินาทีสุดท้ายถ้าทำได้ความบกพร่องส่วนบุคคลเหล่านี้อาจสร้างความเสียหายให้กับความก้าวหน้าทางอาชีพการงานของคุณและพวกมันยังอาจแปรสภาพไปเป็นความท้าทายในเชิงบริหารที่กว้างขึ้นซึ่งทำให้บริษัทต่างๆทั้งใหญ่น้อยตกอยู่ในอันตรายไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ผมค้นพบโฟโบในเวลาเดียวกับโฟโมหรือโฟโมถ้าคุณเป็นคนอีกประเภทที่มีแนวโน้มว่าจะตกกระแสคุณน่าจะเป็นตัวแทนของคนที่บังคับให้ตัวเองเปิดทางเลือกต่างๆเอาไว้ด้วยเช่นกันสิ่งที่มักเกิดขึ้นระหว่างแนวคิดทั้งสองอย่างคือคุณมีตัวเลือกกับโอกาสมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือจินตนาการซึ่งเป็นผลพลอยได้อย่างยิ่งยวดของยุคสมัยที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่แต่ว่าขณะที่คนส่วนใหญ่รู้จักวิธีสังเกตโฟโมในชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงานแต่โฟโบกลับถูกปล่อยผ่านผู้คนแทบจะไม่สังเกตเห็นมันเลยถึงเวลาแล้วที่จะยอมรับว่าเมื่อคุณอาศัยอยู่กับผลกระทบอันเลวร้ายของโฟโบหรือว่าโฟโมหรือโฟโบหรือทั้งคู่คุณก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้อาชีพของคุณดิ่งลงเหวทำลายธุรกิจในมือหรือเป็นอันตรายต่อความสัมพันธ์ส่วนตัวและการงานอย่างยิ่งยวดและระหว่างนั้นก็ทรมานตนเองไปด้วยโดยไม่คำนึงถึงผลสืบเนื่องอันเป็นระยะยาวอันเลวร้ายที่จะตามมาทั้งนี้โฟทั้งคู่ยังแทรกซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของคุณและส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับประสิทธิภาพการทำงาน
มันค่อยๆทำให้คุณไขว้เขวฉกฉวยการตัดสินใจที่เฉียบขาดและพาคุณออกจากปัจจุบันขณะไปยังโลกอันยุ่งเหยิงของการสมมุติการคำนวณและการแลกเปลี่ยนพวกมันยังดูดความเชื่อมั่นไปจากคุณเผาผลาญพลังงานและทำให้การทำงานของคุณบกพร่องซึ่งนิสัยแต่ละอย่างล้วนสร้างปัญหาในตัวเองและถ้ามาพร้อมกันแพ็คคู่พวกมันคือหายนะเมื่อคุณผนวกโฟโมเข้ากับโฟโบคุณจะลงเอยด้วยการเป็นอัมพาตจากอาการรุนแรงของโฟดาหรือความกลัวการลงมือทำเมื่อคุณอ่านมาถึงตรงนี้ผมถือว่าคุณกำลังมองหาวิธีการเอาชนะโฟโมหรือว่าโฟโบเช่นกันไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาอาชีพหรือช่วงชีวิตใดยาแก้พิษสำหรับปัญหาเหล่านี้เป็นยาขนานเดียวกันนั่นคือคุณต้องเรียนรู้ที่จะเด็ดขาดเมื่อคุณมีความเด็ดขาดคุณจะปลดเปลื้องความกลัวออกจากการตัดสินใจปลดปล่อยอารมณ์ออกจากการพินิจพิจารณาและลงมือทำหากทำเช่นนั้นคุณจะรับรู้ได้ว่าเมื่อคุณพลาดโอกาสหนึ่งไปคุณไม่ได้ถูกบังคับให้จำกัดทางเลือกในทางตรงกันข้ามคุณได้มอบอิสระให้กับตัวเองแทนที่จะปล่อยให้ชีวิตผ่านไปในขณะที่คุณกำลังหวั่นไหวคุณเรียกร้องสิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงจากชีวิตคุณทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแทนที่จะปล่อยให้โชคชะตาพาไปคุณเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความมั่นใจถ้าทั้งหมดที่ว่ามาฟังดูเยี่ยมก็เป็นเวลาแล้วที่จะเริ่มกันเสียทีในขณะที่วิธีแก้ปัญหาเรื่องโฟทั้งหลายของคุณอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่การดำเนินการชีวิตและการทำงานอย่างเด็ดขาดไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้เพียงชั่วข้ามคืนไม่ต่างอะไรกับการที่ความลังเลค่อยๆแทรกซึมลงไปในจิตใจใต้สำนึกของคุณต้องใช้เวลาสักพักในการปลดเปลื้องตัวเองจากพันธนาการเหล่านั้นคุณจะทำเรื่องเหล่านี้ได้ผ่านขั้นตอนซึ่งมีหลักการสำคัญ2ข้อคือ 1. คุณจะได้เรียนรู้ที่จะเลือกในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆแทนที่จะเก็บสะสมทุกๆตัวเลือกและผ่านเวลารวมทั้งพลังงานไปกับการชั่งน้ำหนักและเลือกที่จะเป็นไปได้ทั้งหมดแต่คุณต้องกล้าที่จะตัดสินใจปิดทางเดินอื่นทั้งหมดก้าวไปข้างหน้าไม่นึกย้อนกลับไปเสียดายเมื่อคุณทำได้เช่นนั้นคุณจะพบว่าการตัดสินใจคือหนทางไปสู่อิสรภาพแม้กระทั่งในโลกที่มีตัวเลือกอย่างท่วมท้นเช่นนี้ผู้เขียนยังกล่าวต่อไปว่า 2. คุณจะได้พบกับความกล้าที่จะพลาดสิ่งต่างๆถ้าคุณหยุดที่จะพยายามทำทุกอย่างและเป็นทุกสิ่งแล้วคุณจะมีครบทุกอย่างจริงๆด้วยการไม่ต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้แทนที่จะโหยหาแต่สิ่งที่คุณขาดคุณจะพบกับความผ่อนคลายทันทีที่คุณปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณพลาดไปและให้ความสนใจกับทุกสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตจริงๆแทนในขณะที่โฟโบไม่มีคุณค่าใดๆเลยและควรได้รับการแก้ไขคุณก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากโฟโมโดยการเปลี่ยนแปลงมันให้กลายเป็นพลังงานอย่างถาวรและทำให้มันเหมาะสมกับคุณที่สำคัญที่สุดก็คือ
คุณจะทำเช่นนั้นได้โดยไม่ต้องสละความใส่ใจที่คุณพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้มันมาหนังสือเล่มนี้แบ่งออกเป็น4ส่วน2ส่วนแรกจะแสดงให้คุณเห็นว่าอะไรคือตัวผลักดันให้เกิดโฟโมและโฟโบจากนั้นจะพาคุณไปพบกับผลกระทบที่พวกมันมีต่ออาชีพการงานธุรกิจและชีวิตของคุณส่วนที่3จะเตรียมพร้อมให้คุณออกไปยังโลกแห่งความเป็นจริงและต่อสู้กับโฟทั้งหลายด้วยการมอบเครื่องมือที่ต้องใช้ในการเอาชนะให้กับคุณท้ายที่สุดส่วนที่4จะช่วยให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับโฟโมและโฟโบเพื่อตีกรอบและใช้พวกมันให้เกิดประโยชน์นอกจากหนังสือเล่มนี้แล้วคุณยังหาเครื่องมือแนวคิดและทรัพยากรเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า patrickjmcguinness.com และพอดแคสต์ของผม FOMO Sapien และนี่คือคำนำของผู้เขียน FOMO หรือว่า Fear of Missing Out ซึ่งแปลว่ากลัวที่จะพลาดหรือว่ากลัวตกเทรนด์ก็เป็นอีกคำศัพท์หนึ่งที่ไม่ใหม่แต่ว่ากำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในปัจจุบันถ้าคุณเป็นคนที่ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของสังคมเป็นคนตามติดกระแสโลกออนไลน์ตลอดเวลาและเกลียดการตกข่าวหรือว่าตกเทรนด์ต่างๆคุณอาจอยู่ในกลุ่มของโฟโมแล้วก็ได้ก็จะขอพาทุกท่านมาทำความรู้จัก Fear of Missing Out หรือ FOMO ว่ามีความหมายอย่างไรกันแน่จะส่งผลกระทบอย่างไรกับเราในการใช้ชีวิตบ้างแล้วก็มันมีอีกคำหนึ่งซึ่งเป็นพี่น้องกันคือคำว่า FOBO หรือ Fear of Better Option หรือจะแปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่าอาการกลัวเลือกไปแล้วจะมีทางเลือกที่ดีกว่าสุดท้ายทำให้คนรุ่นใหม่กลายเป็นคนที่ตัดสินใจไม่เด็ดขาดเพราะมีข้อมูลมากเกินไปและนำไปสู่พฤติกรรมที่เป็นอุปสรรคทำให้ไร้สุขในเล่มของหนังสือ Patrick J. McGuinness ผู้บัญญัติศัพท์ว่า FOMO จนกลายเป็นปรากฏการณ์ทางสังคมแล้วก็ได้รับการบรรจุลงในพจนานุกรมออกฟอร์ดแล้วก็เมอริแอมเวสเตอร์ก็จะพาผู้ฟังค้นลึกลงไปถึงต้นเหตุของอาการไร้สุขแล้วก็วิตกกังวลความวิตกกังวลเรื้อรังเพื่อรับยาถอนพิษที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสาขาอาชีพไหนหรือว่าอยู่ในช่วงชีวิตใดก็เอาชนะมันได้ FOMO คืออะไรกันแน่ Fear of Missing Out คือความกลัวหรือว่าการกลัวความกังวลที่จะตกเทรนด์กลัวที่จะพลาดกระแสหรือว่าประเด็นร้อนแรงที่กำลังมีการพูดถึงกันอยู่ในปัจจุบันของสังคมเราซึ่งคนที่เป็น FOMO เนี่ยก็จะเสพติดในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือว่า TikTok เพื่อที่คนในกลุ่ม FOMO จะได้ทำการโพสต์หรือว่าแชร์ในสิ่งที่กำลังเป็นกระแสเป็นคนแรกๆเนื่องจากกลัวไม่เป็นที่ยอมรับและมีความอยากเป็นสำคัญซึ่งก็ใช้งานของกลุ่ม FOMO หรือว่า Fear of Missing Out จะไม่ใช่การใช้งานของโซเชียลมีเดียในระดับปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปแต่เรียกได้ว่าแแทบจะนั่งเฝ้าหน้าจอหรือว่าเกาะติดอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้
อันนี้อาตมาขอเสริมเข้ามาตรงนี้ มันมีลักษณะของการพิจารณาความกลัวโดยทั่วไปอยู่3อย่าง fear of not good enough กลัวว่ายังไม่ดีพอซึ่งก็มีตัวอย่างว่าเช่นเราเขียนบทความแล้วก็อ่านซ้ำหลายรอบเปลี่ยนไปเป็นมาทำให้ส่งงานล่าช้าเพราะกลัวว่ายังไม่ดีพอไปซื้อเสื้อผ้าเลือกแล้วเลือกอีกยากต่อการตัดสินใจคือตัดสินใจไม่ได้สักทีเพราะกลัวว่ายังไม่ดีพอเป็นต้นในข้อสังเกตข้อที่2ในเรื่องของความกลัว fear of not belong กลัวว่าจะไม่เข้าพวกกลัวคนอื่นไม่ยอมรับเช่นตัดสินใจออกไปดูหนังกับเพื่อนๆทั้งที่ก็ไม่อยากไปแล้วก็บ่นไปแล้วก็หงุดหงิดจนเพื่อนรำคาญเพื่อนบอกว่าตอนหลังไม่ต้องมาก็ได้เจ้าตัวก็ไม่ยอมแกล้งบอกเพื่อนๆว่าอยากไปอยากมาเพราะกลัวว่าถ้าไม่ไปจะไม่เข้าพวกคล้ายๆกับอาการของ FOMO คือ fear of missing out ความกลัวในลักษณะที่3คือ fear of not being loved กลัวว่าคนอื่นจะไม่รักกลัวคนเกลียดเช่นรู้สึกว่าเพื่อนเอาเปรียบแต่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆเพราะเกรงว่าพูดไปแล้วกลัวเพื่อนจะไม่ชอบมีลูกน้องที่ทำงานไม่ดีมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแต่ก็ไม่กล้าเตือนเพราะกลัวว่าลูกน้องจะเกลียดไม่อยากเป็นผู้ร้ายคือไม่อยากเป็นผู้ร้ายในสายตาของคนรอบข้างที่อาตมาว่ามา3ข้อก็คือว่ากลัวว่าไม่ดีพอกลัวว่าจะไม่เข้าพวกกลัวคนอื่นไม่ยอมรับแล้วก็ข้อที่3คือกลัวว่าคนอื่นจะไม่รักกลัวคนอื่นเกลียดอันนี้ก็เป็น3ข้อแต่ว่ามันส่งผลต่อการใช้ชีวิตผู้คนทำให้คนคนนั้นเนี่ยขาดความมั่นใจแล้วก็ขาดความสุขในการใช้ชีวิตเพราะจะต้องคอยเอาใจคนอื่นแม้ว่าเขาจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกเป็นต้นผู้เขียนได้ทำกราฟชีวิตของโฟโมไว้ในหนังสือก็คือว่าในวัยทารกเนี่ยก็เริ่มที่จะสูงขึ้นแล้วก็ในวัยเด็กสูงขึ้นมาวัยรุ่นก็สูงขึ้นวัยหนุ่มสาววัยกลางคนเนี่ยก็คือสูงขึ้นอย่างมากในกราฟของโฟโมแล้วมันก็จะลดลงในช่วงของวัยชราในหนังสือผู้เขียนได้เขียนคำถามเพื่อประเมินตนเองสำหรับคำถาม10ข้อด้านล่างให้คุณให้คะแนนตัวเองโดยไล่จาก1คือไม่จริงเลยสำหรับฉันไปจนถึง5จริงอย่างยิ่งสำหรับฉัน 1. ฉันกลัวว่าคนอื่นจะมีประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากกว่าฉัน 2. ฉันกลัวว่าเพื่อนจะมีประสบการณ์ที่คุ้มค่ามากกว่าฉัน 3. ฉันรู้สึกกังวลเมื่อพบว่าเพื่อนกำลังสนุกโดยไม่มีฉัน 4. ฉันรู้สึกร้อนใจเมื่อไม่รู้ว่าเพื่อนกำลังทำอะไรอยู่ 5. ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ฉันจะต้องเข้าใจมุกตลกของเพื่อน 6. บางครั้งฉันสงสัยว่าฉันใช้เวลามากเกินไปหรือเปล่าในการติดตามสิ่งที่เกิดขึ้น 7. ฉันรู้สึกว้าวุ่นใจเมื่อพลาดโอกาสที่จะได้พบปะกับเพื่อนๆ 8. เมื่อฉันมีช่วงเวลาที่ดีถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับฉันที่จะแชร์ข้อมูลลงในโลกออนไลน์
เช่นอัปเดตสถานะเป็นต้น 9. เมื่อฉันพลาดสิ่งที่วางแผนร่วมกันไว้มันทำให้ฉันวุ่นวายใจเป็นอย่างมาก 10. เมื่อฉันไปพักร้อนฉันยังคงติดตามสิ่งที่เพื่อนๆคนอื่นๆกำลังทำและนี่ก็เป็น10ข้อที่พอเป็นเครื่องทดสอบว่าคุณเป็นโฟโมเซเปียนหรือเปล่าจากนั้นก็ค้นหาคะแนนเฉลี่ยสำหรับคำตอบของคุณในทั้ง10คำถามลักษณะที่สังเกตว่าคนที่จะเป็นโฟโมลักษณะสังเกตก็คือเป็นคนที่ติดโซเชียลอย่างมากหรือว่าติดมากเกินไปเขาก็จะมีพฤติกรรมที่ต้องเช็คหน้าโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่า Twitter แทบจะตลอดเวลานอกจากเช็คโลกโซเชียลแล้วก็ยังไม่พลาดที่จะโพสต์หรือว่าแชร์สิ่งที่เป็นกระแสอยู่เป็นคนแรกๆเลยคือขาดโทรศัพท์มือถือไม่ได้เปรียบได้ว่าโทรศัพท์มือถือนี่ก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายเลยทีเดียวใช้งานโทรศัพท์มือถือหนักมากเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วก็กลัวว่าจะตกข่าวใหญ่ๆที่มันเป็นกระแสกลัวว่าจะตกเทรนด์ต่างๆแล้วก็รู้สึกกังวลกระวายใจมากเมื่อไม่ทราบการอัปเดตของสถานะปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนเรื่องของโลกออนไลน์ก็ตามแล้วก็มีความพยายามทำตัวให้เด่นหรือว่าจะใช้เป็นภาษาในปัจจุบันก็คือค่อนข้างจะหิวแสงเพื่อที่จะได้เป็นที่ยอมรับหรือว่าเป็นที่รักแล้วก็ทำให้คนสนใจหรือว่าคนอื่นสนใจคนที่เป็นโฟโมเนี่ยก็จะรู้สึกด้อยค่าเมื่อเปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับคนอื่นบนโลกโซเชียลที่รู้สึกว่าเขาดีกว่าเราแล้วก็รู้สึกกังวลกระวายใจมากเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตคือเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่ก็จะกังวลกระวายมากกว่าคนอื่นๆหลายเท่ามากแล้วก็มีอาการของอารมณ์ที่แปรปรวนเป็นคนขี้หงุดหงิดเป็นคนขี้โกรธหรือว่าสมาธิสั้นแล้วก็อาจจะเกิดอาการซึมเศร้าแล้วก็มีความสุขน้อยลงหรือว่าไม่ค่อยมีความสุขเมื่อตัวเองไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ต้องการจากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดก็จะเห็นว่าภาวะโฟโมหรือโฟโมเนี่ยส่งผลกระทบหลายๆด้านทั้งกับชีวิตแล้วก็การประสบปัญหาเนี้ยโดยเฉพาะปัญหาด้านลบที่ตามมาต่างๆมากมายแต่ก็ใช่ว่าโฟโมเนี่ยจะมีแต่ด้านลบอย่างเดียวก็ยังสามารถที่จะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดว่ามีการใช้ที่พอดีการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์คหรือว่าการใช้การสื่อสารที่พอดีก็กลับเป็นประโยชน์กับชีวิตอย่างมากมายอีกทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจเนื่องจากว่าการที่เสพโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่างหลากหลายซึ่งมันก็อาจจะไปสะดุดกับแรงบันดาลใจบางอย่างที่สามารถที่จะจุดประกายให้กับความหลงไหลหรือว่าสิ่งที่เราชื่นชอบกับสิ่งนั้นแล้วก็นำมาสู่การพัฒนาในสิ่งนั้นๆข้อเสียที่เห็นเด่นชัดๆหรือว่าส่งผลกระทบต่อชาวโฟโมนี่ก็คือเป็นโรคที่นอนไม่ค่อยหลับเป็นโรคเครียดแล้วก็เป็นโรคหลงตัวเองโรคกลัวความเสียหน้าหรือโรคขาดโทรศัพท์ไม่ได้โรคซึมเศร้าหรือว่าสายตาเสียเนื่องจากว่าใช้โทรศัพท์มากเกินไปเสียบุคลิกภาพคือว่าจะต้องจับโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาที่ชัดๆก็คือว่าอารมณ์แปรปรวนสมาธิสั้นแล้วก็ไม่อดทนใจร้อนมากขึ้นแล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างหรือว่าบุคคลในชีวิตเนี่ยก็ย่ำแย่ลง
แล้วนี้ก็เป็นเพียงบางส่วนที่ส่งผลกระทบในด้านลบของผู้ที่เป็นโฟโมแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็สามารถที่จะแก้ไขได้เปลี่ยนแปลงได้ไม่ใช่เป็นแล้วเป็นเลยยังมีอีกโฟหนึ่งซึ่งว่าที่จริงแล้วมีพิษร้ายแรงมากกว่าโฟโมด้วยซ้ำมีสุภาษิตอิตาลีกล่าวไว้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดเป็นศัตรูของสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีที่สุดเป็นศัตรูของสิ่งที่ดีอันนี้คือสุภาษิตอิตาลีในหนังสือก็ยังกล่าวไว้ว่าคุณเคยใช้เวลามากเกินไปกับการตัดสินใจหรือเลือกระหว่างสองอย่างที่ดีพร้อมที่สุดหรือไม่หรือบางทีคุณอาจจะยอมตกลงปลงใจกับโอกาสทางสังคมหรือว่าทางอาชีพเพียงเพื่อจะถอนตัวในนาทีสุดท้ายหรือเปล่าหรือว่าคุณเคยเชิญใครบางคนเข้าร่วมวงแชทเพียงเพื่อจะได้สังเกตเห็นว่าพวกเขาเริ่มพิมพ์คำตอบแล้วจู่ๆก็หยุดลบมันแล้วก็หายตัวไปหรือไม่คุณรู้ว่าพวกเขากำลังพิมพ์คำตอบคุณเห็นจุดว่ากำลังคุ้นคิดแต่แล้วมันก็หายไปจากหน้าจอถ้าเป็นเช่นนั้นคุณก็น่าจะคุ้นเคยกับโฟโบเป็นอย่างดีโฟโบเป็นพี่น้องกับโฟโมแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีพิษร้ายแรงกว่าโฟโมด้วยซ้ำในขณะที่โฟโมผลักดันให้คุณพยายามทำแทบจะสิ่งทุกอย่างแต่โฟโบกลับทำในสิ่งที่ค่อนข้างตรงกันข้ามมันทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักโฟโบก็คือทัศนคติที่คุณพยายามเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจในขณะที่คุณค้นหาทางเลือกอื่นที่สมบูรณ์แบบคุณก็ยังคงเปิดทางเลือกทั้งหมดไว้เรื่องนี้ทำให้น่าเบื่อหน่ายหรือแม้กระทั่งไม่มีทางเลยที่จะยอมผูกมัดกับทางเลือกใดๆที่อยู่ตรงหน้าคุณดังนั้นคุณจึงอยู่ในโลกแห่งการเหยียบเรือสองแคมแทนที่จะเป็นโลกของการเอาหรือไม่เอาการใช้ชีวิตแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายคุณใช้เวลาและก็พลังงานอันมีค่าเอาใจใส่กับทางเลือกที่เป็นไปไม่ได้ทั้งหมดเพียงเพื่อผัดวันประกันพรุ่งผ่านจุดที่คุณควรตัดสินใจและเดินหน้าไปทำอย่างอื่นแม้ว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆจะทำให้รู้สึกดีขึ้นก็ได้หรือแม้แต่รู้สึกสบายใจในตอนนั้นแต่ความเสียหายก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกันโฟโบเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองเวลาน่าเหนื่อยหน่ายและไร้ประสิทธิภาพหากปล่อยไว้โดยไม่แก้ไขในลักษณะพฤติกรรมนี้อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน้าที่การงานและในขอบเขตที่กว้างกว่านั้นคือต่อชีวิตของคุณเองนอกจากนี้มันยังส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของผู้อื่นด้วยเมื่อคุณมีโฟโบคุณจะกลายเป็นภาระของคนรอบข้างที่รอให้คุณทุ่มเทกับบางสิ่งบางอย่างหรืออะไรก็ได้เพื่อให้คุณเดินหน้าไปทำธุระของตนได้จนกว่าคุณจะทำเช่นนั้นคนที่รอการตัดสินใจของคุณจะไม่สามารถวางแผนวันหยุดพักผ่อนการเดินทางเพื่อธุรกิจการประชุมกำหนดเวลาส่งงานวันที่หรือแม้แต่แต่งงานแต่งการก็ได้พวกเขาไม่อาจเชื่อได้อย่างสนิทใจว่า
คุณยอมตกลงปลงใจกับอะไรก็ตามอย่างแท้จริงเมื่อถึงนาทีที่มีสิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้นคุณก็พร้อมจะเปลี่ยนใจส่งข้อความแสดงความเสียใจและถอนตัวหรือไม่ก็พยายามอย่างไม่ค่อยเต็มใจนักที่จะรักษาคำพูดในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดก็คือคุณหลอกเขาไม่ว่าคุณจะส่งข้อความไปอย่างไรคุณก็ไม่ได้ลงทุนลงแรงหรือรักษาคำพูดเลยด้วยเหตุนี้โฟโบจึงมีพิษภัยมากกว่าโฟโมเพราะโฟโมไม่ได้ทำอะไรให้คุณกลายเป็นคนไม่น่าคบแต่โฟโบทำโฟโบคือทำให้คุณพูดว่าอาจจะแทนที่จะตอบตกลงหรือว่าเงียบเฉยเมื่อถึงเวลาที่จะต้องสรุปแผนหรือว่ายกเลิกในนาทีสุดท้ายเมื่อมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาขณะที่โฟโมเนี่ยจะทำร้ายผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของมันเท่านั้นแต่ทว่าโฟโบกลับส่งผลกระทบต่อทุกคนที่อยู่รอบข้างผู้ที่มีปัญหานี้รุมเร้าและโฟโบยังมีแนวโน้มที่จะเป็นปัญหาในระยะยาวอีกด้วยความลำบากจากการมีตัวเลือกมากมายมักทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อคุณมีอายุมากขึ้นเป็นที่ยอมรับมากขึ้นและร่ำรวยขึ้นทั้งหมดนี้มักทำให้คุณมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นตามไปด้วยดังนั้นมันแทรกซึมเข้ามาในทุกแง่ทุกมุมของความสัมพันธ์ทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ในธุรกิจยิ่งคุณมีความเป็นไปได้ในมือหรือชุดตัวเลือกที่ยากจะปฏิเสธมากขึ้นเท่าไหร่ความเย้ายวนที่จะรักษามูลค่าเพื่อใช้เอาไว้ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นคุณจะไม่คำนึงว่ามันเสียเวลาหรือว่าทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่นหรือไม่นอกจากนี้คุณยังไม่ค่อยสนใจด้วยว่าพฤติกรรมของคุณน่ะจะส่งผลต่อผู้อื่นอย่างไรเพราะอย่างไรก็ตามคุณมีตัวเลือกแล้วเขียนบอกว่าโฟโบเป็นคำนามไม่เป็นทางการมีข้อสังเกตอยู่ 1. แรงกระตุ้นในการเล่นตัวเพื่อสิ่งที่ดีกว่าซึ่งขับเคลื่อนโดยความวิตกกังวลซึ่งตั้งอยู่บนความคิดที่ว่าอาจมีทางเลือกหรือตัวเลือกที่ปรารถนามากกว่ารออยู่ 2. ภาวะที่บังคับให้รักษามูลค่าเพื่อใช้ซึ่งทำให้ตัดสินใจล่าช้าหรือเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด 3. พฤติกรรมที่เปลี่ยนคุณให้เป็นบ้าอำนาจอย่างที่คุณเห็นโฟโบถูกกำหนดคุณสมบัติด้วยแรงผลักดันที่แตกต่างแต่ทรงพลัง2ประการนั่นคือประการแรกมันมีพื้นฐานมาจากความเชื่อที่ว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่าอย่างน้อย1อย่างรอให้ค้นพบหากคุณเล่นตัวเพื่อรอสิ่งที่ดีกว่าคุณจะค้นหาต่อไปจนกว่าจะพบสิ่งนั้นโดยพยายามอย่างหนักเพื่อหลีกเลี่ยงการตัดสินใจใดๆก็ตามในระหว่างนั้นประการที่2ทัศนคติในการรักษามูลค่าเพื่อใช้เอาไว้มีความสำคัญมากพอๆกับการเลือกด้วยการเปิดทางเลือกทั้งหมดไว้คุณเชื่อว่าสามารถควบคุมกระบวนการในการตัดสินใจตามเงื่อนไขของตัวคุณเองได้ในหนังสือก็ได้ทำกราฟสำหรับสังเกตโฟโบ
ในสภาพแวดล้อมที่มีทางเลือกมากมายมันเริ่มต้นจากวัยทารกวัยเด็กวัยรุ่นวัยหนุ่มสาวนี่ก็สูงขึ้นมาวัยกลางคนวัยหนุ่มสาววัยกลางคนเนี่ยสูงขึ้นมาอย่างมากเลยแล้วก็ลดลงมาในช่วงของวัยชราในหนังสือได้ตั้งคำถามเพื่อประเมินตนเองว่าเป็นชาวโฟโบอย่างไรบ้าง 1. ฉันใช้เวลาหรือพลังงานมากเกินไปในการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะไม่สำคัญเช่นสิ่งที่สัปดาห์หน้าฉันก็ลืม 2. ฉันไม่คิดว่าฉันจะตัดสินใจได้ดีเว้นแต่ฉันจะมีตัวเลือกมากมายในการชั่งน้ำหนักและถึงแม้ว่าฉันจะมีทางเลือกที่พอยอมรับได้แต่ฉันยังพยายามหาทางเลือกอื่นก่อนที่จะตัดสินใจ 3. ฉันมักจะทำการจองนัดหมายหรือวางแผนต่างๆไว้หลายชุดและรอจนถึงนาทีสุดท้ายเพื่อเลือกวงเล็บหรือไม่เลือกตัวเลือกของฉัน 4. ฉันมักจะปฏิเสธสิ่งแรกที่เสนอให้เช่นโต๊ะในร้านอาหารห้องพักในโรงแรมหรือราคาขายของสินค้าต่างๆเป็นต้นและพยายามเจรจาหรือว่าแลกเปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดีกว่า 5. ฉันมักจะซื้อสินค้าที่ฉันเอาไปคืนภายหลัง 6. ฉันเห็นว่าการยกเลิกสิ่งที่รับปากแม้ในนาทีสุดท้ายเป็นผลพลอยได้จากชีวิตที่วุ่นวายของฉันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และข้อสุดท้ายข้อ 7. ฉันได้ทำลายความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือด้านอาชีพการงานไปเนื่องจากฉันไม่สามารถทำตามแผนหรือว่าการตัดสินใจอื่นๆได้คำถามสำหรับถามผู้อื่นข้อที่ 8 ฉันเป็นคนตัดสินใจและมุ่งมั่นที่จะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งได้ยากหรือไม่ 9. คุณเห็นฉันเป็นจอมเทหรือเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือหรือไม่ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 10คุณหลีกเลี่ยงการวางแผนหรือตัดสินใจร่วมกับฉันเนื่องจากฉันตกปากรับคำอะไรไม่ได้หรือไม่และนี่คือ10ข้อที่เป็นคำถามที่พอจะประเมินว่าคุณเป็นชาวโฟโบมากน้อยอย่างไรในหนังสือ Fear of Missing Out ไม่ต้องตามใครแค่ใช้ชีวิตในแบบของคุณและนี่คือส่วนหนึ่งในหนังสือ Fear of Missing Out ไม่ต้องตามใครแค่ใช้ชีวิตในแบบของคุณและยังมีต่อใน EP ที่ 2